ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องอรุณวิกช Channel กินแซ่บ Welcome to my channel Today I got noodle soup ข้าวปุ้นพี่น้องเลยได้ข้าวปุ้นมากินกันแซ่บๆ noodle soup today มากินกันแซ่บๆพี่น้องเลยฮ้อนห่วยพี่น้องเลยกินมากินครับเอาเพชรใส่จักหน่อยแล้วพูดสัมผัสกับนี่เนาะแซ่บพี่น้องเลยเอาน้ำปลาใส่จักหน่อยคนเลยพี่น้องหอมห่วย It smells so good The boy is cooking Got some bean sprout I use my fingers betterครับมาทำมาซังเผ็ดเผ็ดอีหลีพี่น้องเลยแซ่บSit down after eat with me. Madam, let me read you anything here. My son. Sẹp. Oh.
อืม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 เผ็ดเลยเผ็ดขนาดพี่น้องเลยอืมอืมอืมครับเผ็ด very spicy แซ่บเลยพี่น้องเลยอืมอืม I like beans brown beans brown is good อืมอืมอืมอ่าครับอืม กินต่อสมัครมะเพ็ดแซ่บแซ่บแซ่บอืม It's my favorite food I love noodle
ครับ Somebody here, boy? Okay, bye พี่น้องอิ่มแล้ว ฝากกดไลค์ subscribe my channel ในเด้อ โอเค bye